สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่ทุกคนเอฟซีบาสยามมาแล้วครับผมมาพี่น้องมาวันนี้ก็พามาเมืองบรรยากาศอีกแล้วพี่น้องคือไม่อีกแล้วฝนก็ได้โอ้ตกดีพี่น้องตกกับซื้อมือพี่น้องฝนก็ได้วันนี้ก็บาสยามกับบ่มีอย่างไรดอกพี่น้องได้ใส่ไงพี่น้องใส่ไงเด้อใส่ไงก็ตำบักทั่วครับพี่น้องง่ายๆเมนูบ้านๆครับมื้อนี้กินง่ายๆให้เขาครับมื้อนี้ฝนก็ตกซุมือผักก็มีอย่างไรพี่น้องผักก็ผักกาดกรอบคือเก่าครับต้นหอมเนี่ยโหระพาเนี่ยมื้อนี้เขาเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็ไม่ได้หูเองไม่ได้หนึ่งเองหรอกพี่น้องซื้อมาก็สิยามเฝ้าครับมื้อนี้เอาฝากอีกหน่อยพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้าสยามนี่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องโอ้ต้องรีบพี่น้องวันนี้ในขอบอกเจ้าที่เจ้าทานจังหน่อยกันครับผมเปล่าลีว่าสยามมื้อนี้ฝนหยุดตกพี่น้องฝนหยุดตกแล้วนี่ก็รู้กำลังล้างมือจังน้อยก่อนครับเมื่อกี้ไปเอาใบตองมาน้ำปักมือพี่น้องโอ้ปักดีว่ะพอสยามก็ได้บรรยากาศก็ดีพี่น้องมาแซ่บๆก็ต้องการครับผมควันฝนสีมาเหมือนนี่ผักก็ล้นลงดินเมื่อกี้โอ้ฟ้าขนาดฝนเมื่อวานนี่โดนฝนไล่ครับพี่น้องเมื่อวานนี่เอาบ่ทันเลยเปียกเมื่อพี่น้องมาอีกแล้วฟังข้างฝุ่น
กินง่ายๆครับวันนี้ตำบักตัวใส่ย่างน้ำกับปักนื้อพี่น้องโอ้ยแซ่บจริงตำบักตัวบักขยามว่าเมียนตำหลายอยู่กุย2 บาทหมดแล้วพี่น้องคำแล้วก็มีแมงวันเนาะ ผมรู้สึกว่าลมข้างบนแห้งอยู่พี่น้องมันพัดออกไปแล้วมันน่าตกนะผมว่าบ่แน่อาจเป็นตอนดึกหัว2พี่น้อง
รสชาติตัวจ้าขนาดซ้ำพูดพี่น้องเลยดูน้ำจิ้มเพื่อนน้ำจิ้มหมูจิ้มหมูย่างแม่ค้าเพิ่นทำแถมมาให้ร้านนี้เนี่ยกระเป๋าลบก่อนเอ้าว่าเป็นเนี้ยบ่บันหน่วยเม็ดแล้ว
ใส่พี่น้องใส่ไงตำทัวลมก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่พี่น้องเครื่องบิน
บรรยากาศดีแห้งหมดฝุ่นมันย่อยปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กอยู่พี่น้อง
โอ้พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องอิ่มแปะเลยโอ้เอาอะไรพี่น้องบรรยากาศกับฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องดินปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กแล้วว่าสยางมันนั่งอยู่นี่ทางทางเลยพี่น้องวันนี้ ก็มีอย่างไรหรอกพี่น้องนี่แหละบรรยากาศก็ดีพี่น้องพาพี่น้องมึงบรรยากาศตอนฝนตกพี่น้องบักสยามก็กินมันดอกพี่น้องนี่ยังอยู่ก็ยังอยู่บ่ได้มันไหนอิ่มพอดีแต่พี่น้องกินเพื่ออยู่นะพี่น้องไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับบรรยากาศก็ดีพี่น้องอะไรพี่น้องบักสยามมาขอตัวอำลาพระจากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ